บ้านไร่เรือนอลิสามุมหน้าบ้านสวนผสมผสานญี่ปุ่นไทยอีสานกันนะครับกับรูปแบบบ้านไร่ชาบูสไตล์โอซาก้าหอมสายน้ำแห่งชีวิตมุมยามค่ำคืนบริเวณหน้าบ้านไร่